ลัดไหนคนไหนเอ่ยคนด้วยคนหลงคนด้วยเอาวะมันเงียบคือโจแต่คุณได้จริงเจอพอดีจองยาเนี่ยกูเล่นเลยเหรอเนี่ยลงกับเขาเลยเล่นเลยนะผมว่ามาหาที่แบบนี้แหละที่มันคนหลอกรถได้